นี่เธอกำลังทำอะไรอยู่นะอ่าไม่มีอะไร มือของฉันมันเย็นนิดหน่อยน่ะมือเย็นงั้นเหรอมือของฉันมันก็เย็นมานานแล้วรู้สึกอุ่นขึ้นมาหรือยังแซนฉันขอโทษ ฉันไม่ควรจะ ไม่เป็นไรไปกันต่อเถอะฉันจำไม่เห็นได้เลยว่าเธออุ่นขนาดนี้